นี่ที่นั่งตำนานที่นั่งดีที่สุดนะครับ10แล้วไงไม่นั่งตั้งก็นี่ชั้น2ที่นั่งด้านหน้า Please store all your belongings in the overhead compartment or under the seat in front of you. ห้ามวางบนตักห้ามวางกีดขวางทางเดินและทางออกฉุกเฉิน Do not place them on your lap in the aisles or at the emergency exit. เมื่อนั่งประจำที่โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นระดับสะโพกตลอดเวลาแม้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลง Please fasten your seatbelt low and tight at all times while seated.กรุณากลับไปยังที่นั่งของท่านเมื่อมีสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดนิรภัย Kindly return to your seat when the seatbelt sign is on และนี่คือวิธีการปลดเข็มขัดค่ะ This is how to release your seatbelt ก่อนเครื่องบินขึ้นและลงกรุณาเก็บอุปกรณ์ต่างๆเข้าที่ Prior to take off and landing please store all seat components เปิดหน้าต่างและปรับพนักที่นั่งให้อยู่ในระดับตรง Open the window shade and adjust your seat to a fully upright position กรุณาปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดขณะเครื่องบินขึ้นและลง During takeoff and landing all electronic devices must be turned off ท่านสามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้ตลอดเที่ยวบินโดยเปลี่ยนเป็น Flight Mode ค่ะ Mobile phones can be used the entire flight when set to flight mode หากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตกในช่องว่างระหว่างที่นั่งกรุณาอย่าปรับที่นั่งและโปรดแจ้งพนักงานต้อนรับเพื่อให้ความช่วยเหลือ If you drop your electronic device under your seat, do not adjust the seat. Please call the cabin attendants for help. ห้ามสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าทั้งในห้องโดยสารและในห้องน้ำรวมถึงห้ามกระทำวิธีใดๆที่ทำให้เครื่องตรวจจับควันไม่ทำงาน Smoking, including electronic cigarettes, is strictly prohibited in the cabin and lavatories. Also, tampering with or disabling smoke detectors in the lavatories is strictly prohibited. ในกรณีฉุกเฉินหน้ากากออกซิเจนจะถูกปล่อยลงมาโดยอัตโนมัติ In case of an emergency, the oxygen mask will be released automatically. กระตุกสายเพื่อให้ระบบออกซิเจนทำงาน To stop the oxygen flow, pull down the mask. สวมหน้ากากครอบปากและจมูกดึงสายรัดให้แน่นแล้วหายใจตามปกติสวมไว้ก่อนจนกว่าจะมีการแจ้งให้เลิกใช้ Put the mask over your nose and mouth. Tighten the strap and breathe normally. Wear it until further notice. สวมให้ตัวเองก่อนแล้วจึงค่อยช่วยเหลือผู้อื่น Put the mask on yourself first before helping others. เสื้อชูชีพจะเก็บอยู่ในที่เก็บใต้ที่นั่งหรือในที่ซึ่งมีเครื่องหมายแสดงไว้ Your life vest is stowed under your seat or where otherwise indicated. ในกรณีฉุกเฉินหยิบเสื้อชูชีพออกมาสวมทับศีรษะ In case of an emergency, remove the life vest and put it over your head. เกี่ยวคอทั้งสองข้างเข้ากับห่วงด้านหน้าแล้วดึงสายรัดให้กระชับ Secure it by hooking the ring and tighten it by pulling the loose ends. ก่อนออกพ้นประตูเครื่องบินดึงแถบสีแดงเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลง Pull the tab to inflate your life vest just before exiting the aircraft. หากระบบพองลมไม่ทำงานให้เป่าท่อลมทั้งสองข้าง If the inflation system fails, inflate the life vest by blowing into the tubes. ดึงแถบให้หลอดไฟทำงานซึ่งหลอดไฟนี้จะสว่างขึ้นเองเมื่ออยู่ในน้ำ By pulling this tab, the light will illuminate automatically when in water. สำหรับเด็กเล็กเรามีเสื้อชูชีพเตรียมไว้ให้ต่างหากด้วยค่ะ Infant life vests are also available on every flight. หากเครื่องบินลงจอดฉุกเฉินนี่คือท่านั่งที่ปลอดภัยค่ะ These are the bracing positions in case of an emergency landing. โปรดสังเกตเครื่องหมายทางออกฉุกเฉินใกล้ตัวท่าน Please notice the nearest exit sign. เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินไฟนำทางจะนำท่านไปยังทางออกฉุกเฉิน In case of an emergency, the light will lead you to the exit. ห้ามนำสัมภาระติดตัวไปถอดรองเท้าส้นสูงและรีบไปยังทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุดซึ่งอาจจะอยู่ด้านหลังของท่านLeave your belongings. Remove high heel
your shoes and proceed to the nearest exit which may be behind you หากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือคำแนะนำเพิ่มเติมกรุณาสอบถามจากพนักงานต้อนรับหรือศึกษาคู่มือความปลอดภัยได้จากกระเป๋าประจำที่นั่งของท่าน Should you require further assistance, please contact the cabin attendant or study the safety instruction card in your seat pocket. การบินไทยมีความยินดีที่จะอำนวยความสะดวกสบายด้วยความเต็มใจตลอดการเดินทางค่ะขอบคุณค่ะ Thank you for your attention. We are pleased to provide a Royal Orchid service. We hope you enjoy and have a pleasant flight. ข้างหน้าที่จะออกมาทางขวาเป็น330
สารคะการบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกงแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งรัดเข็มขัดกับที่จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อยและถึงงานแจ้งรัดเข็มขัดดับเมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านก่อนลงจากเครื่องการบินไทยและซาแลนซ์กัปตันธนาวินและลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางของการบินไทยได้ที่เว็บไซต์ thaiairways.com สวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we are now landed at Hong Kong International Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been turned off. Be careful when opening the overhead locker to protect yourself and other passengers from possible injury. Please check your belongings and travel documents before leaving the aircraft. Thai Airways International and Starlines, Captain Tanawin and all the crew would like to thank you for flying with us and we look forward to seeing you again. For more information about Thai, please go to our website at thaiairways.com. สวัสดีค่ะเสร็จครับสวัสดีครับไปดูที่ first class นะครับไปแล้วทุกคนโดนปิดสายการผลิตเรียบร้อยนะครับแต่จริงอะไรจริง